สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปนะหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นกระจาดพลาสติกนะครับเป็นกล่องพลาสติกเป็นกล่องขนาดกลางครับทีนี้จะนำมาซ้อนกันครับทำเป็นลักษณะของชั้นเพื่อประหยัดพื้นที่ใช้สอยกันครับโอเคติดตามชมกันนะครับจากกล่องพลาสติกครับผม